반드시 하나님의 사람을 통하여서 일하십니다. เมื่อพระเจ้าทรงทำพันธกิจของพระเจ้านั้นพระองค์ใช้คนและทำงาน 저와 여러분이 하나님의 사람인 것 믿으시죠? ท่านทั้งหลายเชื่อว่าท่านและผมเองเป็นคนของพระเจ้าเชื่อไหมครับ 하나님의 사람은 어떤 사람이 하나님의 사람인고 하니 하나님을 믿고 예수를 믿고 성령과 함께하는 사람입니다. คนของพระเจ้านั้นลักษณะผู้ใดนะคะก็เชื่อพระเจ้าและเชื่อพระเยซูและดำเนินอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอน 그런데 그 하나님의 사람이 세상을 바꾸는 거예요. ก็พระวิญญาณคนของพระเจ้านั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันโลกนี้นะครับ 성령을 받은 사람이기 때문입니다. เพราะว่านะคะผู้ที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 여러분 모든 하나님의 나라를 가만히 살펴보면 모두가 성령 받은 바로 그 한 사람을 통해서 이루어지는 것을 볼 수가 있습니다. เราก็มาแสวงหาแล้วก็ศึกษาดูว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นขยายขนาดไหนพระองค์ใช้คนของพระเจ้าแล้วก็ทำให้เปลี่ยนชีวิตใหม่ 사도행전은 사도 바울이 어마어마한 일들을 했어요. กิจการของนะครับพูดนะครับก็พระองค์ใช้อาจารย์เปาโลแล้วก็ทำพันธกิจอันยิ่งใหญ่มาก 성령 받은 사도 바울은 이곳저곳 사람들을 바꾸고 이곳저곳 동네를 새롭게 하셨습니다. ก็อาจารย์เปาโลที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นแหละครับไปเที่ยวประกาศแล้วก็ทำให้คนเปลี่ยนแปลงทำให้สถานที่เปลี่ยนแปลงตามน้ำพระทัยของพระเจ้า 여러분 우리가 사도 바울은 너무 위대하다 생각을 해요. เราคิดว่านะครับอาจารย์เปาโลเป็นผู้ยิ่งใหญ่คิดอย่างนั้นนะครับ 그래서 나랑은 상관없는 그런 세계를 산 것 아닌가 생각해요. แล้วก็อาจารย์เปาโลนั้นก็ดำเนินชีวิตคนละโลกกับตัวเอง 그런데 사도 바울이나 저나 여러분이나 똑같습니다. แต่ว่านะครับอาจารย์เปาโลและท่านทั้งหลายและผมเองก็เหมือนกันเลยคนเหมือนกัน 왜냐하면 똑같이 예수 만나 성령 받은 사람이기 때문입니다. เพราะว่านะครับเราก็พบกับพระเยซูคริสต์แล้วก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกัน 사도 바울이 그렇게 위대하게 쓰임 받았던 것은 성령님이 함께 하셨기 때문입니다. เหตุผลที่อาจารย์เปาโลก็ได้ถูกรับใช้จากพระเจ้านั้นเพราะว่าผู้ที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 제가 여러분들에게 묻고 싶습니다. 여러분 예수님을 믿으시죠? ก็ข้าพเจ้าถามกับท่านทั้งหลายเชื่อพระเยซูไหมครับ 여러분 성령님과 함께 하시죠? ท่านทั้งหลายดำเนินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ 여러분은 하나님의 사람입니다. ท่านทั้งหลายเป็นคนของพระเจ้า 스스로를 확인시켜 나는 하나님의 사람입니다. ต้ 시작. องพูดเองนะครับฉันเป็นคนของพระเจ้า 하나님의 사람은요 잘난 사람, 힘 있는 사람, 돈 있는 사람만을 세우지 않으십니다. ก็พระเจ้าไม่ใช่แต่งตั้งคนของพระเจ้าผู้เป็นคนที่มันก็เก่งอิหลีแล้วก็คนที่รอคนที่มีอำนาจคนที่มันมีอิทธิพลที่ดีไม่ใช่อย่างนั้น 돈 없어도 괜찮아요. คนที่บ่มีเงินบ่เป็นอย่างดอก 능력 없어도 괜찮아요. ไม่มีมันความสามารถก็มากมายก็ไม่เป็นไร 잘나지 않아도 괜찮아요. ไม่ต้องเท่แล้วไม่ต้องรอไม่ต้องสวยก็ไม่เป็นไร 많이 배우지 않아도 ไม่ 괜찮아요. ต้องเรียนสูงบ่เป็นอย่างดอก 성령님과 함께하는 사람이 하나님의 사람입니다. คนที่ดำเนินร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์คนนั้นเป็นคนของพระเจ้า 하나님의 사람은 내 힘으로 사는 사람이 아닙니다. คนของพระเจ้านั้นไม่ดำเนินชีวิตพลังตัวเอง 하나님의 사람은 성령님의 능력으로 사는 사람입니다. คนของพระเจ้านั้นดำเนินชีวิตด้วยพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ 나를 따지면 살면 안 돼요. 나만을 계산하며 살면 안 돼요. เราก็ไม่ต้องก็แสวงหามันก็ความประโยชน์ของตัวเองนั่นก็ไม่ใช่อย่างนั้น 나는 부족해도 성령님은 너무나도 충만하십니다. ถึงแม้ว่าเราเป็นคนเอาแน่แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้รอบคอบ 나는 미련해도 성령님은 너무너무 지혜로우십니다. และถึงแม้ว่าเราเป็นคนที่บรรทัดปัญญาแต่ว่าพระองค์เป็นผู้ที่สติปัญญารอบคอบและครบบริบูรณ์ 나는 약해도 성령님은 너무나 강하십니다. ถึงแม้ว่าเราเป็นเอาแน่แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จำนวนด้วยฤทธิ์ของพระเจ้า 그렇기 때문에 성령님과 함께한 나는 강한 사람입니다. เพราะฉะนั้นนะคะ
나는 지혜로운 사람입니다. ฉันดำเนินอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉันเป็นผู้ที่มีปัญญา 할렐루야. ฮาเลลูยา 옆에 분하고 이렇게 한번 인사하세요. เราบอกกับคนที่ใส่มือ 당신은 강하고 지혜로운 ทัก 사람입니다. ด้วยนะคะท่านเป็นมีพลังท่านเป็นผู้ที่มีปัญญา 이렇게 확신 있게 대답하십시오. 아멘. ท่านทั้งหลายคนที่ฟังแล้วก็ตอบด้วยว่าอาเมนตอบด้วยความมั่นใจอาเมน 저는 예수님을 만날 때 매우 약했습니다. ก็ช่วงเวลาผมนะครับพบกับพระเยซูก็ผมเป็นผู้อ่อนแอมาก 예수를 만날 그 시점에 병들어 있었습니다. ช่วงเวลานะครับผมก็ติดโรคด้วยนะครับ 예수 만나는 그때의 죽음이라는 것을 너무 크게 생각했습니다. ช่วงเวลานั้นนะครับก็มันก็ถึงเวลาตายหรือเปล่าคิดอย่างนั้น 죽을 것 같고 가난하고 보잘것없었습니다. ก็ติดโรคจนกว่ากับตายแล้วก็คนยากจนแล้วก็ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยน่าดู 그런 저에게 예수님이 찾아와 주셨어요. แต่ว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นก็พระเยซูเยี่ยมเยียมชีวิตของผม 예수님께서 저를 만나 주시고 저를 새롭게 해 주셨어요. พระเยซูสัมผัสจิตใจของผมแล้วก็เปลี่ยนชีวิตใหม่ให้กับผม 예수님께서 저를 회복시켜 주셨어요. พระเยซูก็ทรงประทานชีวิตใหม่แล้วก็รื้อฟื้นชีวิตให้กับผม 상황은 바뀌지 않았는데 예수를 만난 그때서부터 마음이 새로워졌어요. ก็สถานการณ์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ว่าหลังจากพบกับพระเยซูนะคะจิตใจของผมนั้นเปลี่ยนใหม่ 내 속에 성령님께서 거하시니 너무너무 기뻤어요. ในใจนะคะก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับผมนั้นนะคะก็มีทำให้ผมมีปิติยินดี 병이 떠나고 꿈이 생겼습니다. แล้วก็หลังจากนั้นได้รับการรักษาแล้วก็มีความฝันด้วย 그리고 지금까지 40년 동안 너무너무 행복했어요. หลังจากพบกับพระองค์นั้นนะคะใช้เวลา40 ปีจนถึงวันนี้นะคะมีความสุขมากมาย 여러분 예수님 만난 예수님과 함께한 저 이렇게 얼굴 볼 때 어때요? 얼굴이 좋아 보입니까? ก็ท่านทั้งหลายก็มองเห็นใบหน้าผมนะคะก็เป็นยังไงครับผมพบกับพระเยซูแล้วก็ดูดีไหมครับดูเท่ไหมครับเท่ไหม 우리 동네에서 제가 미남입니다. อ้าวในหมู่บ้านของเราก็ผมเป็นผู้ที่หล่อที่สุดนะครับ 원래 이 미남이라는 소리는 젊었을 때 들어야 될 말입니다. ความจริงนะคะก็ได้ยินคำศัพท์ว่าคนนั้นเป็นคนหล่อนั้นก็ต้องได้ยินเวลาหนุ่มๆใช่ไหมคะหนุ่มๆสาวๆนั่นเนี่ย 이 사실은 20대, 30대, 40대는 그렇게 미남이 아니었습니다. ความจริงนะคะอายุ20 ปี 30 ปี 40 ปีนั้นไม่ค่อยรอเท่าไหร่ 근데 성령님과 함께 할 때 제가 계속 웃으면서 행복해 했습니다. แล้วก็นะก็ดำเนินร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกวันและมีความสุข 그러다 보니까 얼굴에 미소꽃이 피니까 웃음꽃이 피니까 좋아 보이는 거예요. ยิ่งดำเนินอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ยิ่งมีความสุขแล้วก็เหมือนใบหน้ากลายเป็นดอกไม้เบิกบาน 그래서 50대 이후에 미남이라는 소리를 ห 들었어요. ลังจากนะคะอายุขึ้น50 ปีกว่านั้นนะคะก็หลายคนบอกว่าคนรอ 여러분 예수 믿고 성령과 함께 되면 미남 미녀가 됩니다. ถ้าหากว่านะคะเชื่อพระเยซูแล้วก็ดำเนินอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์กลายเป็นคนหล่อและคนสวยทั้งนั้นแหละ 찌푸리던 얼굴이 환한 얼굴로 바뀝니다. ใบหน้าเขาก็มันบึ้งนั้นกลายเป็นใบหน้าเบิกบาน 왜냐하면 내 속에 성령님께서 계시기 때문입니다. เพราะว่าในจิตใจลึกๆเรานั้นนะคะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเรา 여러분 이렇게 내가 변하면 옆에 사람 변하겠어요? 안 변하겠어요? ถ้าหากว่านะคะตัวเองเปลี่ยนชีวิตใหม่นั้นก็ทำให้อิทธิพลต่อคนที่ข้างๆเราก็ทำให้เปลี่ยนชีวิตใหม่หรือเปล่าคะไม่เคยเปลี่ยน 내가 행복하면 옆에 사람도 같이 행복해지죠. ถ้าตัวเองก็มีความสุขนั้นคนที่อยู่ข้างๆเราก็ทำให้มีความสุขแน่นอน 성령님은 나를 변화시키는 능력입니다. ก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพลังแห่งทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลง 여러분 그 능력으로 사시기를 축원합니다. ขอพระเจ้าอวยพรต่อท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตกับพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ 오직 성령이 너희에게 임하시면 권능을 받는다. ถ้าพระราชทาน
ดิษฐานของพระองค์นั้นนะคะท่านทั้งหลายได้รับพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ 왜 하나님께서는 성령을 주시고 우리에게 능력을 부어주실까요? ก็เหตุผลที่พระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์และเทฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าให้กับเรา 우리에게 할 일이 있기 때문입니다. เพราะว่าก็มีนิมิตของเราที่เราต้องท 제가 최근에 베트남을 다녀오고 필리핀을 다녀오고 캄보디아를 다녀왔어요. ำผมนะคะล่าสุดนะคะก็ได้เยี่ยมที่เวียดนามฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์แล้วก็ กัมพูชานะคะ 그리고 오늘 태국에 왔어요. แล้วก็หลังจากนั้นได้มาถึงประเทศไทย 다 이웃 나라잖아요. แล้วก็เพื่อนบ้านของเราใช่ไหมคะ 여러분 제가 그곳에 가서 함께 말씀을 전하면서 깨달은 게 있었어요. แล้วก็เราก็ไปที่นั่นแล้วก็เป็นพระเจ้าของพระเจ้าแล้วก็นึกได้ว่า 세상은 넓고 할 일이 참 많다는 거예요. ก็ในโลกนี้กว้างขวางเลย แล้วก็มีงานก็ยังเหลือเกินเรื่องเยอะมาก 그 할 일이 많은 건 다른 게 아니더라고요. มีงานเยอะแยะคืออะไร 사람이 변화돼야 되는 거예요. นั่นคืองานนั้นนะคะก็ทำให้ก็คนต้องเปลี่ยนแปลง 사람의 변화는 돈이 변화시키는 게 아니에요. การเปลี่ยนแปลงของมนุษย์นั้นนะคะไม่ใช่ใช้เงินแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ 사람이 바뀌어지는 것은 문화가 발달해서 바뀌어지는 게 아니에요. การเปลี่ยนแปลงของมนุษย์นะคะก็มันวัฒนธรรมก็พัฒนาขึ้นแล้วก็เจริญเติบโตแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ 사람이 바뀌어지는 것은 오직 한 가지 예수를 만나야 합니다. ทางเดียวที่จะมนุษย์ทั้งหลายสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนั้นก็พบกับพระเยซูองค์เดียว 그 예수를 만나면 사람이 변화되어집니다. ถ้าหากว่าพบพระเยซูนั้นก็มนุษย์จะเปลี่ยนแปลง 여러분들처럼 바뀌어질 줄로 믿습니다. เรามีความเชื่อว่าก็ท่านทั้งหลายเปลี่ยนชีวิตอย่างไรก็คนที่พบกับพระเยซูเปลี่ยนชีวิตแน่นอน 하나님께서 우리를 죄와 허물과 죽음의 그늘 속에서 살게 하지 않으셨어요. พระเจ้าไม่ให้เราดำเนินชีวิตอยู่ใต้ความบาปและอยู่ความงามมัจจุราชไม่ใช่อย่างนั้น 아무리 잘나고 아무리 많은 것을 배우고 많은 것을 가져도 죄와 허물 속에 있으면 다 죽습니다. ก็ถึงแม้ว่าเราเป็นคนเก่งขนาดไหนแล้วก็คนที่เรียนสูงขนาดไหนถ้าเราอยู่ดำเนินชีวิตอยู่ใต้อำนาจความบาปนั้นก็ทุกคนต้องพินาศไป 하나님께서 우리를 살려주고 싶으신 거예요. แต่พระองค์คาดหวังอยากจะให้เรารอดจากความตาย 그래서 하나님이 이처럼 세상을 사랑하사 독생자를 주셨습니다. เพราะฉะนั้นนะครับพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้แล้วก็พระเจ้าทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระเยซูคริสต์ได้แสดงมาในโลกนี้นะครับ 예수님이 우리를 위해 오셔서 십자가를 지시고 우리에게 생명의 길을 열어놓으셨습니다. พระเยซูได้แสดงมาเพื่อเราแล้วก็ยอมแบกไม้กางเขนแล้วก็เสี่ยงชีวิตให้กับเรา 그래서 우리는 예수 때문에 산 사람이 되었습니다. เพราะฉะนั้นนะคะเราดำเนินชีวิตเพราะว่าพระเยซูคริสต์ 여러분 믿으시죠? ท่านทั้งหลายเชื่อไหมครับ 나는 예수 때문에 산 사람입니다. 고백합시다. ก็ท่านทั้งหลายสารภาพว่าเราดำเนินชีวิตได้เพราะว่าพระเยซูคริสต์พูดด้วยนะคะเรามีชีวิตได้เพราะพระเยซูคริสต์ 예수 때문에 살아난 나는 하나님이 보실 때 너무너무 귀한 보석이라고 말씀하십니다. พระเยซูทรงตรัสว่าเราเป็นเพชรประเสริฐเพราะว่าเราดำเนินชีวิตได้เพราะว่าพระเยซูคริสต์ 우리가 보석처럼 존귀한 자가 되었다는 것을 여러분 기억하시기를 เรา 바랍니다. จดจำไว้ว่าเรากลายเป็นคนที่มีคุณค่ามากมายอย่างที่เพชรประเสริฐมีคุณค่าอย่างไรเรามีคุณค่ามากมายในสายพระเนตรพระเจ้า 왜 우리가 보석인 거 아니 성령님, 보석 대신 성령님, 생명 대신 성령님이 우리 가운데 거하시기 때문입니다. ทำไมเราไปกลายเป็นเพชรประเสริฐเพราะว่าก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเพชรประเสริฐที่มีคุณค่ามากมายแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นชีวิตนิรันดร์ก็ทรงสถิตอยู่กับเรา 그래서 우리는 스스로를 나는 너무너무 존귀한 사람이야 말할 수가 있는 거예요. เพราะฉะนั้นนะคะเราพูดตัวเองว่า
ฉันเป็นคนที่มีคุณค่าประเสริฐมากมายไม่เข้าใจตัวเองไหมคะพูดอีกที1 2 3ฉันเป็นคนที่มีคุณค่าและประเสริฐมากมาย ค่ะ 여러분들 내가 너무너무 소중한 보석이라고 생각하며 사십시오. ท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตคิดตัวเองว่าเราเป็นผู้ที่มีคุณค่าประเสริฐเหมือนให้ประเสริฐที่มีคุณค่ามากมาย 왜냐하면 성령께서 함께하는 사람이니. เพราะว่าเราเป็นคนที่ดำเนินอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 제가 목회를 30년 하고 있거든요. เรานั้นรับใช้พระเจ้าประมาณ30 ปีแล้วนะครับ 그런데 많은 사람들을 만나면서 느껴지는 게 있어요. แต่ว่านะคะเราก็พบกับจำนวนหลายคนแล้วก็มีความรู้สึกบางอย่าง 자기 자신이 소중하지 않다는 것. หลายคนค่อนข้างคิดว่าตัวเองก็ไม่ค่อยมีคุณค่า 자기는 형편없는 존재라는 것. เราเป็นผู้ที่ไม่มีด้อยคุณค่ามากมายเลย 나는 아무것도 아니라는 거예요. เราก็ไม่ต้องการมันสิ่งใดบางอย่าง 물론 우리가 인생을 살면서 사연 없는 인생은 없습니다. ความจริงนะคะก็ในการดำเนินชีวิตนะคะก็แต่ละคนก็มีอุปสรรคมีปัญหาต่าง 상처를 부모로부터 받고 또 가족으로부터 받고 가난 속에서 힘겨워하며 살아왔던 과거들이 있지요. ๆเมื่ออดีตนะคะก็เรามีบาดแผลจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนหรือที่มันดำเนินกับสังคมก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ 그러다 보니까 사람들이 싫고 미워하고 대인 기피증까지 있는 것을 보았어요. ก็บางคนนะคะก็ไม่ชอบพบกับคนอื่นแล้วก็อยากจะหลีกเลี่ยงพบกับคนอื่นนะคะแล้วก็สุดท้ายนั่นนะคะมีอาการที่จะไม่อยากจะเจอกับบางคน 그러면서 자기 자신을 함부로 대하는 거예요. แล้วก็ไม่ค่อยเลี้ยงตัวเองดี 자기가 아무것도 아니라는 거지. ๆตัวเองคิดว่าไม่ค่อยมีคุณค่า 여러분 무디라는 사람이 이런 이야기를 했어요. แล้วก็นะคะมูดี้นะคะก็เคยพูดแบบนี้นะครับ 사람이 누가 가장 괴롭히느냐? คนที่มันทำให้เราก็ลำบากมากที่สุด 왼수 같은 사람 형제들이 아니에요. ก็พี่น้องที่เหมือนศัตรูของเราไม่ใช่ 자기 자신을 가장 많이 괴롭히는 사람은 바로 자기 자신이라는 거예요. คนที่รบกวนมากที่สุดสำหรับตัวเองนั้นก็เป็นตัวเองนั่นแหละ 자기 형편없다는 거지. เราคิดตัวเองว่าเราก็ไม่ค่อยมีคุณค่า 나는 아무것도 아니라는 거예요. เราก็ไม่ผู้ที่ใช้ไม่ค่อยได้ 여러분 그런데 오늘 우리 하나님께서 우리에게 말씀하세요. แต่ว่านะคะวันนี้พระองค์ทรงตรัสกับเราวันนี้ว่า 너는 성령이 함께하는 나의 존귀한 아들이요 딸이라. ท่านเป็นลูกชายและลูกสาวที่มีคุณค่ามากที่สุดที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลาย 예수의 영과 함께하는 사람이라. ท่านทั้งหลายเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับท่านและท่านเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 아무것도 아닌 존재가 아니라 세상을 이길 존재라. ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่เอาชนะในโลกนี้แน่นอน 여러분 창세기 1장에 보면 그 처음 세상이 혼돈하고 공허한 그런 모습을 우리에게 보여줘요. ก็ในเรามองดูปฐมกาลบทที่ 1นะคะก็ก่อนที่จะสร้างโลกนะคะก็สภาพที่โลกนั้นก็ไม่มีเรียบร้อยอะไร 그런데 그곳에 하나님의 영, 하나님의 신이 운행합니다. แต่ว่าช่วงเวลานั้นนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดำเนินการ 여러분 그때 그 세상이 질서로워지고 채워지고 그러면서 빛이 빛나는 세상으로 바뀌어집니다. ช่วงเวลานั้นนะคะก็โลกนี้นะคะก็มีระเบียบกันก็ขึ้นแล้วก็มีความสว่างก็ขึ้นแล้วก็มีเกิดโลกนี้ก็ขึ้นด้วยนะครับ 하나님의 신 성령께서 임할 때 세상이 바뀌어지는 거예요. คือพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรานั้นนะคะก็ทำให้สังคมเราก็เปลี่ยนแปลงแน่นอน 여러분 오늘 창세기 사도행전 1장도 역시 마찬가지. ก็วันนี้นะครับพระธรรมกิจการของอาการทูตบทที่ 1ก็เช่นเดียวกัน 성령이 임하니까 권능을 받게 됩니다. เมื่อพระราชทานฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะก็ได้รับฤทธานุภาพของพระเจ้าแน่นอน
권능을 받은 하나님의 사람들이 세상을 향해서 나아갑니다. คนของพระเจ้าได้รับพระราชฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะออกไปต่อถึงทั่วโลก 더 이상 두려워하지 아니하고 담대하게 나아갑니다. ไม่ต้องกลัวแต่ว่าก็ออกไปข้างนอกเพื่อที่จะประกาศคำประเสริฐของพระเจ้า 그 성령 받은 사람들이 나아가서 말씀을 전할 때 세상을 바꿉니다. ผู้ที่ได้รับราชทานีธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะเขาได้รับฤทธานุภาพของพระเจ้าออกไปข้างนอกแล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกนี้แน่นอน 그게 사도행전의 역사입니다. อันนี้เป็นคือความเคลื่อนไหวของการกิจการของอัครธรรมทูต 하나님께서는 저와 여러분에게 다시 한번 사도행전의 역사를 쓰라고 말씀하십니다. พระเจ้าทรงตรัสกับท่านทั้งหลายและผมว่าโดยการดำเนินชีวิตของท่านขอบันทึกที่การเคลื่อนไหวของการกิจการของอัครทูตใหม่ 하나님, 나 같은 사람이 할 수 있을까요? องค์เจ้าข้าฉันเองทำได้เหรอ 나는 아무것도 아닌데요. ฉันเป็นผู้ที่ไม่เคยใช้ได้ 나는 가진 것이나 배운 것이 많지 않는데요. ผมไม่ค่อยมีตังค์แล้วก็ไม่ค่อยเรียนสูงอะไรเลย 여러분 그렇지 않습니다. ท่านอะไรไม่ใช่อย่างนั้น 하나님께서 성령을 보내주신 그 성령 받은 사람은 ผู้ที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงประทาน 성령 받은 여러분과 저는 ก็ท่านทั้งหลายได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์และผมเองนั้น 변화시키는 능력의 사람입니다. ก็เป็นคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคนที่มีอำนาจที่เปลี่ยนแปลงสังคมแน่นอน 할렐루야! ฮาเลลูยา 여러분 성령 임한 여러분들이 변화된 건 분명하시죠? ท่านทั้งหลายได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์และท่านทั้งหลายชีวิตท่านทั้งหลายเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ 뭐가 바뀌어지셨어요? ชีวิตเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง 우리, 우리는 성령을 받고 변화된 하나님의 사람이라고 하면 아주 그냥 강한 모습을 가지고 전사와 같은 모습을 연상시킵니다. ถ้าหากว่านะคะคนใดคนหนึ่งบอกว่าเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะก็มันก็ใช้จินตนาการของเราว่าโอ้เราเป็นวีรบุรุษแห่งที่มีพลังมากมายที่จะต่อสู้กัน 그렇지 않습니다. ไม่ใช่อย่างนั้น 성령 받은 사람은 그 마음부터가 부드러워진 사람입니다. คนที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะตั้งแต่หัวใจของเขานั่นก็อ่อนน้อมสุภาพ 가시돋친 말이 아주 따뜻한 말로 바뀌어지는 사람입니다. ภาษาของเขาที่เต็มด้วยเหมือนหนามแต่ว่ากลายเป็นก็พูดด้วยอ่อนน้อมสุภาพหวาน 미워하고 다투던 사람이 화합하고 품어주는 사람 됩니다. คนที่เกลียดชังแล้วก็ทะเลาะกันกลายเป็นคนที่ยอมรับคนอื่นและแสดงความรัก 여러분 ท่านทั้งหลาย 사도 바울은 이런 이야기를 했어요. อาจารย์เปาโลพูดแบบนั้น 사도 바울을 생각하면 아주 강한 군사처럼 느껴집니다. ก็เมื่อเรานึกถึงอาจารย์เปาโลนั้นเนี่ยเหมื่อนทหารที่แข็งแรงมากใช่ไหมครับ 그런데 자기를 가리켜서 แต่ว่านะครับก็มันชี้ตัวเองว่า 성령과 함께한 자기를 이야기할 때 ก็พูดถึงตัวเองที่ดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 나는 그리스도의 향기입니다. ฉันเป็นกลิ่นหอมของพระเยซูคริสต์ 한번 스스로도 한번 확인해 บอกตัวเองนะคะฉันเป็นกลิ่นหอมของพระเยซูคริสต์ 향기는 사실 보이지 않잖아요. กลิ่นหอมนั้นก็มองไม่เห็น 근데 향수 뚜껑을 딱 열면 그 향기는 이 방에 가득 채워집니다. ถ้าเวลาเปิดมันน้ำหอมนะคะเปิดขวดน้ำหอมนั้นนะคะก็มันหอมกลิ่นหอมนั้นก็เต็มที่สถานที่นี่แน่นอน 부드럽게 파고 들어가요. นิ่มๆแต่ว่าก็ขยายมากยิ่งขึ้น 그러니까 예수 믿는 사람은 싸먹지 않습니다. แต่ว่าผู้ที่เชื่อพระเยซูนั้นนะคะไม่ค่อยมันคนที่แข็งแรงตาเก่งไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ 예수 믿는 사람 무섭지 않습니다. ก็คนที่เชื่อพระเยซูนั้นก็ดูแล้วก็น่ากลัวไม่นั้น 그냥 강한 위압을 가하지 않습니다. แล้วก็ขู่คนนู้นว่าทำยังไงดีจะจัดการไม่ใช่แบบนั้น
혹시 여러분들 부부싸움 할 때 너무 세게 말하지 않습니까? เวลาทะเลาะกับสามีและผู้ภรรยานั้นนะครับพูดด้วยแรงและก็ด้วยคำด่าหรือเปล่านะครับ 여보, 당신 나가! สามีก็ออกไปที่บ้านเลย 너무 무섭게 하지 마십시오. ไม่ต้องพูดแบบนั้นแรงเกินไปไม่ต้องเลย 따뜻하게 품어주고 안아주시고 따뜻한 말 해주십시오. ยอมรับแล้วก็มันอ้อมกอดด้วย แล้วก็แสดงความรักด้วยนะครับ 사람이 오니까 막 큰 소리로 한다고 해서 잘 듣는 게 아니에요. ความจริงนะคะเราก็ความสัมพันธ์ของเรานะคะใช้พูดมันด้วยดังแล้วก็ด้วยแรงนั้นมันคุณที่ฟังแล้วก็เชื่อฟังอย่างเดียวไม่ใช่ 사랑의 표정으로 따뜻하게 품어줄 때 사람이 잘 듣고 바뀌어져요. เรายอมรับคนอื่นด้วยสายตาที่ความรักเต็มล้นด้วยความรักนั้นก็ผู้ที่ฟังแล้วก็ยอมรับเราด้วย 성령의 능력으로 살아가는 사람은 부드러운 모습도 보일 줄 아는 사람. ก็ผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยพลังแห่งพระวิญญาณนั้นนะคะเราต้องดำเนินชีวิตด้วยท่าทีที่อ่อนน้อมสุภาพด้วยนะครับ 저는 깜짝 놀란 게 있습니다. ผมก็มันสิ่งบางอย่างก็ตกใจมาก 이 세미나에서 아까 우리 김일호 그 강사님의 말씀을 듣고 직접 전화도 하고 미안하다고 이야기를 했다는 게 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมากว่าฟังหลังจากฟังคำใหญ่จากที่มันช่วงเช้าและช่วงบ่ายแล้วก็โทรแล้วก็ขอโทษและรักประยุกต์ใช้ได้เก่งมาก 사실은 너무나 당연한 겁니다. สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แน่นอน 성령의 능력으로 사는 사람은 하나님의 말씀 듣는 대로 부드럽게 행하는 사람입니다. คนที่ดำเนินชีวิตด้วยพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะเราช่วงเวลาเราก็ฟังพระวจนะของพระเจ้าก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยคำพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ฟัง 그러면 내 옆에 있는 가족들이 변화되어집니다. ถ้าเราทำเช่นนั้นนะคะก็ครอบครัวของเราอยู่รอบเคียงข้างของเรานั้นก็เปลี่ยนแปลงแน่นอน 저는 예수를 만나고 제가 얼굴도 변해졌다 그랬지 않습니까? ก็ผมแบ่งปันว่าหลังจากผมพบกับพระเยซูแล้วก็ใบหน้าของผมเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ 저랑 아내는 지금 38년을 살고 있습니다. ก็ผมเองและก็ภรรยานะคะก็แต่งงานแล้วก็อยู่ร่วมกัน38 ปี 제가 아내한테 지금까지 변함없이 하는 게 있어요. ก็ผมทำบางสิ่งบางอย่างให้กับภรรยาผมก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มต้น 사랑해. บอกทุกวันว่ารักเธอนะ 고마워. ขอบคุณหลาย 감사해. ๆก็ขอบคุณอีกที 그랬더니 아내가 행복할까요? 안 할까요? ก็ผมพูดแบบนั้นก็มันภรรยาของผมมีความสุขไหมครับ 아내가 참 좋은 사람인데 더 좋은 사람이 됐어요. แต่ว่าจริงๆนะคะก็ภรรยาของเราก็เป็นคนดีแต่ว่าหลังจากผมพูดแบบนี้เนี่ยก็กลายเป็นผู้ที่ดีกว่านั้น 그 제가 바뀌어지니까 아내도 또 달라지는 거예요. ก็ตั้งแต่ผมเปลี่ยนชีวิตใหม่นั้นนะคะก็ภรรยาของผมก็เปลี่ยนเหมือนกัน 2년 전에 아들이 결혼을 했어요. เมื่อ2 ปีก่อนนะคะลูกชายของผมได้แต่งงานแล้วนะคะ 아들이 며느리랑 함께 이렇게 있을 때 เมื่อลูกชายของผมนะคะอยู่กับลูกสะใภ้ 아내한테 늘 이렇게 이야기해. 너무너무 이쁘다고. 너무너무 좋다고. ลูกชาย 너무너무 บอก 사랑한다고. ว่าน่ารักสวยมากน่ารักมากจังเลยนะบอกอย่างนี้นะครับเสมอ 2년이 좀 넘었는데 두 사람 행복할까요? 안 할까요? ก็หลังจากแต่งงานแล้ว2 ปีแล้วก็2 คนนี้ก็มีความสุขหรือไม่ 네. ใช่ 성령과 함께하는 사람의 권능은 먼저 자기가 새로워져야 돼요. ก็คนที่ดำเนินชีวิตพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะมันอันดับแรกนั้นก็ตัวเองต้องเปลี่ยนชีวิตใหม่ก่อน 내 고집으로 살던 모습이 달라져야 돼. เราต้องเปลี่ยนชีวิตใหม่ด้วยดำเนินชีวิตด้วยมันความดื้อดึงนั่นอย่างไร เราต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ
내 계획으로 살던 걸음이 멈춰줘야 돼. ก้าวหน้าของเราด้วยพลังของเองนั้นก็เปลี่ยนแปลง 내 성질대로 살던 것이 바뀌어져야 돼. ความดื้อดึงของเราดำเนินชีวิตความดื้อดึงของเรานั้นอย่างไรก็ต้องเปลี่ยนแปลง 세상만 바라보고 가지 않는 거예요. ไม่ต้องมองดูทางโลก 내 속에 성령님이 계시니까 ก็เราในจิตใจของเราก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเรา 마음도 생각도 꿈도 삶도 말도 달라지는 거예요. หัวใจแล้วก็ความคิดความหวังแล้วก็การดำเนินชีวิตก็เปลี่ยนแปลงแน่นอน 아무것도 아닌 것 같지만 그것이 권능받은 사람의 모습이 될 ดู 수 เหมื 있어요. อนว่ามันก็อันนี้เป็นก็ไม่ได้อะไรพิเศษมาก แต่ว่าความจริงนะคะทำสิ่งเหล่านี้นั่นนะคะเป็นคือลักษณะที่คนที่ได้รับพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그러면 내 속에서 성령의 열매가 맺어져요. ถ้าเราดำเนินชีวิตเช่นนั้นนะคะก็ผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในจิตใจเราอาเมน 우리 성령의 열매 9가지 아시죠? ท่านทั้งหลายจำได้ไหมคะว่าที่ผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์9อย่างยังจำได้ไหมคะ 사랑, ความรัก 희락, ความปิติที่คืออะไรคะ 화평, ความสันติสุข 오래 참음, ความอดทน 자비, ก็เมตตา 인내, 양성, ความทำดีความดี 충성, ความสัตย์ซื่อ 온유, อ่อนน้อมสุภาพ 절제. มันควบคุมตัวเอง 9가지. บังคับตัวเอง 그런데 성령과 함께하면 이게 크고 놀라운 무슨 겉으로 드러나는 것보다 나부터 달라지는 능력이 임합니다. ถ้าหากว่านะคะก็เราดำเนินชีวิตอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงภายนอกมากมายแต่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นจากที่เปลี่ยนภายในจิตใจ 그 사람이 예수 잘 믿는 사람인 거예요. คนนั้นแหละเป็นผู้ที่เชื่อพระเยซูอย่างดี 이 성령의 9가지 열매는 전부 다 사랑으로부터 흘러납니다. ผู้เองพระวิญญาณบริสุทธิ์9อย่างนั้นนะคะก็ล้นจากที่ความรักของพระเจ้า 예수 믿고 성령 받은 사람이 남 미워하지 않습니다. คนที่เชื่อพระเยซูและได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะไม่เกลียดชังคนอื่น 성령과 함께하는 사람이 남과 늘 싸우지 않습니다. ผู้ที่ทรงสถิตอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ต่อสู้ทะเลาะกับคนอื่นไม่ใช่ 내가 성령에 이끌리는 사람 되면 내가 행복합니다. ถ้าหากว่าตัวเองเป็นผู้ที่ถูกนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ตัวเองกลายเป็นผู้ที่มีความสุขที่แท้จริง 그러면서 가족들을 행복하게 만듭니다. ทั้งนั้นทำให้ครอบครัวของตัวเองก็ทำให้มีความสุข 그러면서 동네에 예수가 살아계심을 보여줍니다. แล้วก็ปรากฏตัวเองแล้วก็ว่ากับชาวหมู่บ้านว่าพระเยซูทรงสถิตอยู่กับเรา 하나님께서 우리에게 성령을 주신 이유는 다른 게 아니에요. เหตุผลที่พระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่ใช่เรื่องอย่างอื่น 그렇게 권능으로 변화된 너희들이 ก็ผู้ที่ได้รับเปลี่ยนชีวิตใหม่โดยพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ 증인이 되고 증거물이 되어서 กลายเป็นสักขีพยานและก็เป็นพยาน 세상을 변화시키라고 우리에게 성령을 보내주셨어요. ทำให้เปลี่ยนแปลงโลกนี้แล้วก็เลยก็เหตุผลนี้ก็พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเรา 할렐루야. ฮาเลลูยา 하나님은 항상 그래요. พระเจ้าทรงกระทำแบบนั้น 우리에게 복을 주시고 세상을 복되게 하라 하십니다. ก็พระเจ้าทรงประทานพระพรให้กับเราแล้วก็เราให้เราเป็นพระพรต่อโลกนี้ 우리에게 생명을 주시고 생명을 나누라고 하십니다. พระเจ้าทรงประทานให้เรามีชีวิตแล้วก็ให้เราแบ่งปันชีวิตให้กับโลก 우리를 예수를 믿게 하시고 예수를 전하라 하십니다. ทำให้เราเชื่อพระเยซูแล้วก็ทำให้เราแบ่งปันพระเยซูคริสต์ต่อคนอื่น 이게 하나님께서 우리에게 기대하시는 바입니다. สิ่งนี้เป็นคาดหวังจากพระเจ้า 첫 믿음의 조상이라고 하는 아브라함을 보십시오. ความภาพบุรุษแห่งความเชื่อคืออับราฮัมนั้นเป็นอย่างไรนะครับ 창세기 12장에 보면 하나님이 아브라함을 부르십니다.
ปฐมกาลบทที่12นะคะข้าพระเจ้าทรงเรียกอับราม 내가 너에게 복을 주겠노라고 약속해 주십니다. เราจะทรงประทานพระพรอันยิ่งใหญ่ให้กับท่าน 너를 통해서 모든 민족이 복을 얻게 될 것이라고 말씀하십니다. ท่านเป็นพระพรต่อคนชาติทั้งหลาย 복을 주신 하나님은 복을 나누기를 원하십니다. ผู้ที่ทรงประทานพระพรให้กับเรานั้นอยากจะให้เราแบ่งปันพระพรให้กับคนอื่น 창세기 1장에도 똑같이 말씀을 ป 하십니다. ฐมกาลบทที่1ก็ทรงตรัสเช่นนั้น 우리를 지으신 하나님께서 우리에게 맞아, 복을 뺀. 주셨다 하셨습니다. พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทั้งหลาย และพระเจ้าทรงอวยพรต่อมนุษย์ทั้งหลาย 그래서 우리로 하여금 그 복을 받은 사람답게 생육하고 번성하고 충만하라 하십니다. พระเจ้าทรงอวยพรให้เราจงมันเต็มจงเพิ่มทวีมากขึ้น แล้วก็มันเต็มแผ่นดินโลกด้วย 정복하고 다스리라고 사명을 주십니다. ก็ทรงประทานนิมิตให้กับเราทรงครอบครองสัตว์ในป่าแล้วก็สัตว์ในคนในโลกด้วย 성령을 주시고 난 뒤도 똑같습니다. แล้วก็หลังจากนั้นก็พระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็มันพูดเช่นนั้น 성령을 받으면 너희가 권능을 받게 된다. ก็หลังจากท่านทั้งหลายได้รับพระราชทานนิทานภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นท่านทั้งหลายได้รับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า 그러면 너희는 나의 증인이 되리라. ถ้าอย่างนั้นนะคะท่านทั้งหลายได้รับแล้วก็กลายเป็นสักขีพยานของเรา 이것이 하나님께서 우리에게 성령을 보내신 이유요, 권능을 주신 이유입니다. นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์และประทานพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเรา 세상을 소위 말해서 정복하고 다스리라 하시는 겁니다. ก็พระเจ้าให้เราครอบครองโลกนี้นะครับ 여러분 세상은 뭐에 쪽 붙들려 사는지 여러분 아실 겁니다. โลกนี้นะครับถูกมาจากบางอย่างท่านทั้งหลายรู้ชัดเจนแน่นอน 세상은 한결같이 돈에 매여 사는 사람이 너무 많습니다. มีมนุษยชาตินะคะก็มันถูกมาจากเงินทองมีมากมาย 세상은 자기 욕심으로 살아가는 사람들로 꽉 차 있습니다. ก็ในโลกนี้เต็มล้นด้วยคนที่มีเต็มล้นด้วยความโลภ 그러다 보니 여기저기에서 전쟁이 일어나고 싸움이 일어나고 여기저기에서 신음소리가 들려옵니다. เช่นนี้นะคะก็ทำให้เกิดสงครามแล้วก็ความทุกข์ยากลำบากแล้วก็ไม่เข้าใจเกิดขึ้น 그렇게 자기만을 위해서 살면 사는 게 아니고 죽습니다. นั่นนะคะก็มนุษย์เรานั้นนะคะดำเนินชีวิตเพื่อตนเองนั้นนะคะไม่ใช่ชีวิตตนเองจะมีชีวิตชีวาแต่ว่าทำให้นำสู่ชีวิตของเราก็พินาศไป 우리는 이 땅에서 이미 산 사람입니다. ท่านพวกเรานั้นนะคะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้ว 예수 믿어 우리는 산 사람이요 하나님의 아들 딸이 되었습니다. เราเชื่อพระเยซูแล้วก็ได้รับชีวิตใหม่แล้วก็กลายเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว 세상은 죽어가고 탄식하고 신음하고 있어요. ก็ในโลกนี้นะคะกำลังจะพินาศไปกำลังจะได้รับความทุกข์ยากลำบาก 세상은 진짜 생명을 구하고 있습니다. ในโลกนี้นะคะแสวงหาชีวิต 세상은 진짜 행복을 구하고 있습니다. ก็ในโลกนี้นะคะก็แสวงหาที่ความสุขที่แท้จริง 우리는 참 생명을 소유한 사람입니다. พวกเรานั้นนะคะมีชีวิตที่แท้จริงแล้ว 우리는 진정한 행복을 누리는 사람입니다. ก็พวกเรานั้นดำเนินชีวิตด้วยความสุขที่แท้จริง 우리가 세상을 살릴 수가 있습니다. เราสามารถที่จะในโลกนี้มีชีวิตชีวา 우리가 세상에 행복을 진정한 행복을 줄 수 있습니다. เราเป็นพยานให้กับในโลกนี้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นคืออะไร 여러분이 이 땅 태국을 살리시기를 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรต่อท่านทั้งหลายทำให้ประเทศไทยมีชีวิตชีวาโดยผ่านชีวิตของท่านทั้งหลาย 나는 약하지만 강하신 성령님이 함께 하십니다. ถึงแม้ว่าพวกเราเป็นผู้อ่อนแอแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีเต็มล้นด้วยพลังนั้นทรงสถิตอยู่กับพวกเราอยู่ที่นี่ 성령이 함께하므로 우리는 권능을 받은 사람입니다. ก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเราแล้วเราเป็นผู้ที่ได้รับฤทธิ์และก็ของพระเจ้า 그러기에 나는 우리 이 귀한 가족들을
오늘부터 시작해서 이 세상을 살릴 수 있는 사람입니다. เพราะฉะนั้นเราเป็นคนที่สามารถที่จะครอบครัวของเราและคนที่อยู่ในโลกนี้ได้รับชีวิตใหม่ได้แน่นอน 할렐루야. ฮาเลลูยา 저는 우리나라에 처음으로 오셨던 선교사님을 늘 생각하며 삽니다. ผมนะคะดำเนินชีวิตด้วยคิดถึงที่มิชชันนารีที่รุ่นแรกที่ได้มาประเทศของเรา 여기 이렇게 우리 김 선교사님 뒤에 또 박 선교사님 계시고 그런데 참 우리 선교사님들이 좋으시죠? ก็ที่นี่นะคะอาจารย์กิมกับอาจารย์ตักจงอยู่ที่นี่ก็พวกมิชชันนารีก็ใจดีใช่ไหมคะว่างว่าแบบนั้น 너무너무 귀하시고 너무너무 좋으신 분들입니다. ก็ผู้ที่มีคุณค่ามากมายและก็ใจดีนะคะ 제가 특별히 40년 동안 우리 박종월 선교사님을 알고 있거든요. เรารู้จักอาจารย์บักจงนะคะ40 ปีแล้ว รู้จักกับอาจารย์บักจงนะคะ 와우. อาจารย์ปราณี40 ปีแล้ว 참 하나님에 대한 사랑이 너무너무 크신 분이에요. เขาผู้ที่มันมีความรักต่อพระเจ้ามากมายมาก 그래서 사실 연세도 좀 많으신데도 지금 너무너무 힘있게 여러분을 섬기고 이 땅 태국을 위해서 기도하고 있는 모습이 ความจริง 참 นะคะ 아름답습니다. ค่อนข้างมีอายุมากยิ่งขึ้นแต่ว่าก็มันรับใช้ด้วยมีพลังแล้วก็ท่านก็ปรนนิบัติรับใช้ด้วยพลังท่านและประเทศไทย 우리 박수 한번 ต 쳐줘. บมือให้กับอาจารย์ปราณีและก็อาจารย์นี่ด้วยอาจารย์ทรงด้วย 우리나라에 언더우드라는 선교사님이 오셨습니다. มิชชันนารีชื่อออนโดดนะคะก็ได้มาเป็นมิชชันนารีที่ประเทศของเรา 이분 한 25 정도에 오셨어요. ตอนนั้นนะคะก็อายุประมาณ25 ปีแล้วก็ได้ไปที่นั่น 미국에서 대학까지 하셨던 분이에요. ก็เขาจบมหาวิทยาลัยที่ไหนสหรัฐอเมริกา 근데 이분이 1885년에 오셨거든요. ก็เขาไปที่นั่นก็ปี1885 그때 우리나라는 정말 가난했습니다. ช่วงนั้นประเทศของเรานั้นนะเป็นกับประเทศยากจนมากนะครับ 아무 미래가 없었던 나라입니다. ไม่มีความหวังในอนาคตข้างหน้าด้วย 사람들이 너무너무 무식했습니다. แล้วก็คนนั้นนะก็ค่อนข้างที่มันไม่รู้เรื่อง 온갖 미신에 사로잡혀 있었습니다. แล้วก็ถูกมัดจากที่มันก็หมอผีหมอดูอะไรสักอย่างนะคะ 이분이 인천항에 그 항구에 도착해서 조선 땅을 보면서 한 말이 있습니다. เขานั่นนะคะก็ถึงก็อินเทอร์นั้นแล้วก็มองดูแผ่นดินที่ประเทศโจซอน 조선이 아무것도 보이지 않습니다. ก็มองไม่เห็นในประเทศโจซอนไม่มีความหวังอะไรเลย 너무나 깜깜합니다. มืดตื้อ 여러분 그런데 140년이 지난 이 대한민국은 너무나 달라졌습니다. แต่ประเทศเกาหลีที่พันจากที่มิชชันนารีที่ได้มานั้นนะครับ140 ปีก็ประเทศเปลี่ยนแปลงมาก 분명한 것은 하나님의 사람들이 여기까지 오게 하셨습니다. สิ่งที่แน่นอนว่าคนของพระเจ้านำเรามาถึงจุดนี้ 아무것도 보이지 않았는데 왜 그가 돌아가지 않았을까요? แต่ว่านักมิชชันนารีคนนั้นนะครับไม่มีความหวังต่อที่มันประเทศของเราแต่ว่าเขาไม่กลับบ้านเพราะว่าอะไร 그분 속에는 성령님이 함께 하셨기 때문에 อยู่ในใจของเขานั้นนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับใจของเขา 그분 속에는 성령의 불이 함께 하셨기 때문입니다. มีไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับใจของเขา 아무것도 미래가 보이지 않았지만 성령님께서 보게 하셨습니다. ไม่มีอนาคตข้างหน้าที่สามารถที่จะมองเห็นแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถที่จะมองเห็น 이 땅에도 반드시 예배당이 세워지고 그곳에서 많은 하나님의 사람들이 살아갈 것을 보게 하셨습니다. ก็แผ่นดินนั้นนะคะก็หลายคนถูกแต่งตั้งเป็นคนของพระเจ้า แล้วก็หลายคนสรรเสริญพระเจ้า แล้วก็แต่งตั้งคริสตจักรแน่นอน 사람들이 자기를 맞아주지 않고 자기를 도리어 멸시하고 헤쳐갑니다. ก็หลายคนไม่ค่อยยินดีต้อนรับที่แบ่งปันของเขา แล้วก็ดูหมิ่นเขา แล้วก็ปฏิเสธเขา 그러나 그 속에는 성령님이 계셨습니다. แต่ว่าอยู่ในใจของเขานั้นก็พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเขา 자신에게 찾아오셔서 자신을 변화시킨 성령님이 함께 하셨습니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์เยี่ยมเยียนชีวิตของเขา แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของเขานั้นก็ทรงสถิตอยู่กับเขา 누가 뭐라 해도 성령님께서 저 사람도 바꾸시고 이 땅도 변화시킬 줄로 믿습니다.
เขามีความเชื่อว่าถึงแม้ว่าคนนั้นจะพูดว่าอะไรก็พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปลี่ยนคนนี้แหละคนนั้นแหละคนนั้นด้วย 그래서 계속적으로 복음을 전해요. เพราะฉะนั้นนะคะก็ประกาศเรื่อยๆต่อเนื่องกัน 그의 자녀들도 복음을 전해요. ลูกของเขาก็ประกาศคำสัตย์ของพระเจ้า 여러분, 세상이 바뀌어집니다. ท่านทั้งหลายก็โลกนี้จะเปลี่ยนแปลง 어느덧 대한민국의 25%가 되어지는 믿음의 사람이 서 있는 그런 나라가 되었습니다. ก็ประเทศเกาหลีนั้นก็กลายเป็นสถิติจำนวนคริสเตียนประมาณ 25% แล้วนะครับ 할렐루야. ฮาเลลูยา 하나님은 저와 여러분을 이 땅에 한 사람으로 심으셨어요. พระเจ้าทรงปลูกคนใดคนหนึ่งท่านและผมเองในประเทศไทย 우리 귀한 선교사님을 여러분을 사랑하게 함으로 이 땅에 보내주셨어요. พระเจ้าทรงประทานมิชชันนารีที่รักพี่น้องคนไทยและได้มาที่นี่ 이유는 딱 한 가지 성령님이 함께 하시기 때문입니다. เหตุผลอย่างเดียวนั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับพวกเรา 아무것도 보이지 않는 땅에도 결국 그곳에 하나님 나라로 변화되어집니다. ก็ถึงแม้ว่าแผ่นดินที่มองไม่เห็นไม่มีความหวังแต่กลายเป็นแผ่นดินที่มีความหวังและแผ่นดินของพระเจ้าได้แน่นอน 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 ถ้าพระราชทานฤทธานุภาพแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านจะได้รับประทานฤทธิ์เดชของพระเจ้า 태국 땅 곳곳에 증인이 되리라. ท่านทั้งหลายกลายเป็นสักขีพยานที่ในแผ่นดินไทยและทุกจังหวัดแน่นอน 여러분 동서남북에서 모이셨다고 전 들었습니다. ก็ท่านเราได้ยินว่าท่านทั้งหลายมาร่วมตัวกันจากเหนือใต้ออกตกในประเทศไทยใช่ไหมครับ 여러분이 있는 그 자리에 하나님께서는 여러분을 증인되게 하신 줄로 믿으시기 ท่าน 바랍니다. ทั้งหลายเชื่อว่าสถานที่ท่านกำลังรับใช้ที่นั่นท่านพระเจ้าคาดหวังว่าท่านทั้งหลายกลายเป็นสักขีพยานของคำสัตย์ของพระเจ้า 힘들고 어려울 겁니다. ก็ท่านทั้งหลายเจอความยากลำบากและเหนื่อยแน่นอน 그러나 성령님이 여러분과 함께 하십니다. แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลาย 더군다나 여러분은 아주 큰 응원군을 가지고 있어요. ท่านทั้งหลายนะคะเป็นกองเชียร์ใหญ่มีกองเชียร์ใหญ่นะคะ 우리 함께 기도하는 팀이잖아요. เพราะว่าเราเป็นกลุ่มนักอธิษฐาน 여러분 기도할 때 하나님께서 더 강력하게 역사하실 줄로 믿습니다. เรามีความเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานพระองค์ทรงทำงานอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 힘들고 어려울 때 함께 기도 제목을 나누십시오. เมื่อเราเข้าถึงความยากลำบากและเหนื่อยท่านทั้งหลายแบ่งปันหัวข้ออธิษฐานและอธิษฐานร่วมตัวกัน 성령님은 반드시 응답하십니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์จะฟังคำอธิษฐานและคำตอบอธิษฐานของเรา 여러분 우리가 권능을 받는다는 이 말 속에는 이런 게 있어요. ก็คำพูดที่ได้รับพระราชทานฤทธานุภาพของพระเจ้านั้นมีความหมายลึก 원래 우리는 나 혼자 생각하고 나 혼자 문제를 풀고 나 혼자의 힘으로 사는 사람이었거든요. ๆความจริงนะคะก็ตอนแรกนะคะเราเป็นคนที่ดำเนินชีวิตด้วยความคิดตนเอง แล้วก็ด้วยพลังของตัวเองอยากจะแก้ปัญหา 그런데 성령님께서 지금은 나와 함께 하십니다. แต่ว่านะคะเราก็เปลี่ยนชีวิตแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเรา 그러면서 우리로 하여금 기도하게 힘을 주십니다. ก็พระองค์ทรงประทานให้พลังให้เราสามารถที่จะอธิษฐานต่อเนื่องกัน 기도할 때 하나님께서 응답을 주십니다. เมื่อเราอธิษฐานพระองค์ทรงคำตอบอธิษฐานของเรา 우리가 권능을 누리게 될 줄로 믿습니다. เรามีความเชื่อว่าเราได้รับฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอน 그러면서 우리의 가정과 우리의 동네들을 정복하는 여러분이 될 줄로 믿습니다. เรามีความเชื่อว่าท่านทั้งหลายสามารถที่จะครอบครองคือหมู่บ้านของเราครอบครัวของเราสังคมของเราแน่นอน 여러분 하나님께서는요 작디 작은 나를 통해서 큰 주의 나라를 계획하고 계십니다. พี่น้องทั้งหลายพระองค์ทรงวางแผนโดยการใช้ตัวเองเป็นคนอ่อนแอและเล็กๆน้อยๆแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตของเราเป็นผู้อ่อนแอก็ขยายแผ่นดินอาณาจักรของพระเจ้า
그런데 너 혼자 하라 하지 않습니다. แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าทำงานรับใช้คนเดียวเถิดไม่พูดแบบนั้น 성령님과 함께 하게 하십니다. ก็พระเจ้าให้เราทำพันธกิจของพระเจ้าด้วยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그러면 반드시 내가 큰 일을 이루리라 말씀대로 이루어질 줄로 믿습니다. เรามีความเชื่อว่าถ้าเรารับใช้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็เราจะเห็นการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจากพระเจ้าแน่นอน 제가 9월 첫 주가 교회를 개척한 지 30년이 딱 되는 주였습니다. อาทิตย์แรกเดือนกันยานั้นนะคะก็เป็นที่ตั้งหลังจากผมบุกเบิกคริสตจักรได้มาประมาณ30 ปีแล้ว 30년 전에 아이가 태어났었어요. เมื่อ30 ปีก่อนนะคะก็มันคลอดลูกแล้ว 그 가난 아이와 함께 아내와 저 셋이서 예배를 드리고 교회가 시작이 되었습니다. ก็การบุกเบิกเริ่มต้นด้วยจากภรรยาและผมและลูกทารกของผม 참 작기도 하고 약했습니다. แล้วก็คริสตจักรเป็นออเนลแล้วก็เล็ก 예배를 드리면서 교회가 시작되고 열심히 했어요. ๆแล้วก็เริ่มบุกเบิกคริสตจักรแล้วก็พยายามรับใช้ด้วยสุดใจสุดกำลัง 많이 힘들었어요. เหนื่อยมาก 어려웠어요. ยากลำบากมาก 이제 아무것도 못할 것이라는 생각도 들었어요. รู้สึกว่าหมดหวังที่จะทำได้ต่อเนื่องกัน 그래도 우리가 할 수 있는 게 있지 않습니까? ถึงแม้ว่าคิดแบบนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้บางอ 우리는 ย่าง 하나님께 기도할 수 있잖아요. เราก็สามารถที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้า 기도하면서 하나님의 능력과 은혜를 구할 수 있잖아요. ก็เราก็อธิษฐานและขอพระเจ้าทรงประทานฤทธิ์เดชของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้า 너무나도 작고 미래가 보이지 않는 그때에 ช่วงเวลานั้นนะครับก็เป็นคริสตจักรเล็กๆแล้วก็ไม่มีความหวังในอนาคตด้วย 하나님께서는 저에게 이사야 60장을 들려주셨습니다. พระเจ้าทรงตรัสให้กับผมคือพระธรรมอิสยาห์60นะครับ 이런 내용입니다. ก็เรื่องนี้นะครับ 내가 너를 심었고 나의 영광을 나타낼 것이라. เราก็ปลูกท่านทั้งหลายแล้วก็เราจะใช้ท่านทั้งหลายแล้วก็ปรากฏพระสิริของพระเจ้า 너가 작으냐? 내가 너를 강국으로 세워주리라. ท่านทั้งหลายเป็นคนเล็กน้อยหรอเราจะตั้งท่านเป็นที่ประชาชาติที่เข้มแข็ง 네가 약하냐? 내가 천을 이루게 해주리라. ท่านทั้งหลายเป็นคนเล็กน้อยหรอท่านทั้งหลายกลายเป็นพันแน่นอน 내가 때가 되면 속히 이루어주리라. ถึงเวลาของเราแล้วเราจะสำเร็จแน่นอน 여러분 하나님께서 약속하신 대로 ก็ตามที่พระเจ้าสัญญา 주님 바라보고 힘들고 어렵지만 한 걸음 한 걸음 주 예수의 은혜를 구하고 성령과 함께 하실 때 เมื่อเรามองดูพระเยซูคริสต์แล้วก็ก้าวหน้าทีละก้าวนะคะด้วยคำอธิษฐานอ้อนวอนต่อพระเจ้านะ 하나님께서 이루어 주십니다. 할렐루야. พระเจ้าจะทรงสำเร็จและสำเร็จแน่นอนฮาเลลูยา 그렇게 작게 시작했던 하나님의 나라가 어느덧 15년이 되고 20년이 되니까 3,000명이 되었습니다. คนของพระเจ้าที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ผ่าน15 ปีแล้วก็30 ปีกลายเป็น 3,000 คนเลยนะครับ 할렐루야. 이것은 자랑이 아니라 นี่คือไม่ใช่ความ 너무 ภาคภูมิ 약한 ใจ 자가 하나님 의지하고 나아갈 때 성령님께서 말씀대로 이루어 주셨습니다. 할렐루야. อันนี้เป็นไม่ใช่อวดตัวนะครับแต่ว่าพวกที่เล็กๆน้อยๆที่ก้าวหน้าไปด้วยพลังวิเศษของพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ที่สำเร็จอาเมนไหมครับ 하나님은 지금도 살아계십니다. พระเจ้าเป็นผู้ที่สถิตอยู่แม้ว่าเวลานี้และอนาคตข้างหน้า 오직 성령님을 붙잡고 나아가는 자를 통해서 하나님의 나라를 이루어 주십니다. พระเจ้าขยายแผ่นดินอาณาจักรของพระเจ้าโดยการผู้ที่ยึดมั่นพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ 도무지 안 될 것 같은 그 자리에서도 하나님께서는 일을 이루어 주십니다. ถึงแม้ว่าสถานที่นั้นเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่กลายเป็นสถานที่กลายเป็นที่สถานที่มัน
ฟื้นฟูได้แน่นอน 작고 약한 자라 여긴 사람을 통해서 하나님께서는 속히 이루어 โด 주십니다. ยพันตัวเองคิดว่าเป็นคนที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้แต่ว่าพระองค์ทรงใช้ผู้นั้นกลายเป็นผู้ที่ไขให้อาณาจักรของพระเจ้า 하나님의 약속을 믿으시는 여러분이 되시기를 바랍니다. ท่านทั้งหลายจงเชื่อพระสัญญาของพระเจ้า 성령의 권능을 행하는 사람은 말씀을 붙잡고 나아가는 사람. ผู้ที่ดำเนินชีวิตกับพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นผู้ที่ยืนมั่นพระวจนะของพระเจ้าและพระสัญญาของพระเจ้า 어떨 때는 강한 모습으로도 나아갑니다. บางทีนั้นนะคะก็ก้าวหน้าไปด้วยฤทธิ์ตาหรือฤทธานุภาพของพระเจ้า 어떨 때는 너무나도 부드러운 모습으로도 다가갑니다. แต่ว่าบางที่นั้นนะคะก็ก้าวหน้าไปด้วยอ่อนโยนสุภาพนิ่ม 내 마음대로가 아니고 성령께서 시키시는 대로 말씀을 깨달은 대로 살아가는 모습이지요. ๆนั่นก็สิ่งนี้นะเป็นภาพที่ดำเนินชีวิตตามใจตัวเองไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำชีวิตอย่างแบบไหนเราจะทำตามแบบนั้น 그러면 반드시 하나님의 나라가 이루어질 줄로 믿습니다. ถ้าทำเช่นนั้นนะคะก็แผ่นดินของพระเจ้านั้นมาตั้งอยู่แน่นอน 하나님은 여러분 한 분 한 분을 기대하십니다. พระเจ้าทรงคาดหวังแต่ละคนแน่นอน 예수 믿고 성령님과 함께하는 여러분들을 하나님께서는 기대하십니다. ท่านทั้งหลายเชื่อพระเยซูแล้วท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอนพระเจ้าคาดหวังกับชีวิตของท่านทั้งหลาย 이미 한 분 한 분은 성령의 권능, 이 다이너마이트 같은 능력을 받은 사람입니다. พี่น้องทั้งหลายท่านทั้งหลายแต่ละคนก็ได้รับฤทธานุภาพของพระเจ้าแน่นอนนะครับฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอน 나는 능력을 받았습니다. ท่านทั้งหลายได้รับฤทธิ์เดชของพระเจ้า 할렐루야! ฮาเลลูยา 믿고 행하십시오. เชื่อและทำตาม 나는 약하지만 성령님은 하십니다. เราเป็นผู้อ่อนแอแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่เต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า 나는 미련하지만 성령님은 하십니다. เราเป็นผู้ที่ขัดปัญญาแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นด้วยปัญญาครบบริบูรณ์ 천을 이루고 강국을 이루어 주시는 하나님의 능력이 나타납니다. พระเจ้าสำแดงพลังฤทธิ์เดชอำนาจของพระเจ้าหนึ่งคนกลายเป็น1,000หนึ่งคนกลายเป็นชนชาติใหญ่แน่นอน 기대하시길 바랍니다. ท่านทั้งหลายคาดหวังกับพระเจ้า 하나님은 그대로 하시거든요. พระเจ้าจะสัญญาอย่างไรพระเจ้าจะสำเร็จนั้น 여러분 다시 한번 이제 말씀을 확인하고 이 오늘 세 번째 시간을 마무리하도록 하겠습니다. เราจะมันตรวจตัวใช้พระธรรมของพระเจ้าอีกทีแล้วก็สรุปบรรยายช่วงบ่ายนะคะ 사도행전 1장 8절을 한번 같이 큰 소리로 읽으시고 외치시기 바랍니다. เราจะอ่านพระธรรมกิจการของอาคาธรรมทูตบทที่1ข้อที่8ร่วมกัน แล้วก็กล่าวด้วยคำพูดดังนะคะอ่านพร้อมกันนะคะ1 2 3แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียทั่วแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกอาเมน 오늘 이 말씀이 여러분의 사역지에서 여러분의 삶 속에서 반드시 이루어질 줄로 믿습니다. เรามีความเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้านี้นั้นก็สำเร็จสถานที่ท่านทั้งหลายกำลังรับใช้คือครอบครัวท่านทั้งหลายอยู่ร่วมกันนั้นสำเร็จได้แน่นอน 성령을 보내신 하나님께서는요, พระเจ้าเป็นผู้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ 우리가 권능을 받은 사람 되게 하셨지 않습니까? แล้วทำให้เรากลายเป็นผู้ที่ได้รับฤทธานุภาพของพระเจ้า 그러면서 우리로 증인 되게 하셨습니다. หลังจากนั้นทำให้เรากลายเป็นสักขีพยาน 왜 그러셨는 거 아니? เหตุผลนี้คืออะไร 우리가 있는 세상이
좀 더 좋은 세상이 되기 위해서 우리를 증인 세워 주신 겁니다. อยากจะให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้นะคะก็ทำให้สังคมนั้นทำให้โลกนี้นั้นดีขึ้นเรื่อย 내가 사는 의미는 세상을 더 좋은 세상으로 바꾸는 데 있습니다. ๆความหมายดำเนินชีวิตที่เรากำลังคือก้าวหน้าไปนั้นทำให้มันโลกนี้ก็เปลี่ยนแปลงดีขึ้น 내 생각으로 세상 바꾸지 못합니다. ก็ความคิดของเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโลกนี้ได้นะครับ 성령에 이끌리는 여러분 되시길 바랍니다. ขอให้ท่านทั้งหลายนะคะถูกจูงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ 말씀을 온전히 붙잡고 성령의 이끌림을 받으십시오. ท่านทั้งหลายยึดมั่นพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ถูกทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันเวลา 여러분의 삶이 권능의 삶이 될 줄로 믿습니다. ท่านเรามีความเชื่อว่าท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตด้วยพลังแห่งฤทธานุภาพของพระเจ้าแน่นอน 그러면 여러분을 통해서 내 주변은 우리의 세상은 더 좋은 세상으로 바뀌어집니다. ถ้าทำเช่นนั้นนะคะก็เหมันครอบครัวของเราอยู่เคียงข้างเรา แล้วก็อยู่ในโลกนี้อยู่เคียงข้างเรานั้นก็เปลี่ยนแปลงดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอน 하나님이 원하시는 하나님 나라가 됩니다. ความต้องการของพระเจ้าคือนั้นนะคะก็ในโลกนี้กลายเป็นแผ่นดินของพระเจ้าได้แน่นอน 그렇게 하나님 앞에 영광 돌리고 쓰임 받는 여러분 모두가 되시기를 바랍니다. ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกใช้จากพระเจ้าที่จะดำเนินชีวิตสำแดงพระสิริของพระเจ้านะคะ 할렐루야. ฮาเลลูยา 우리 옆에 분들과 이렇게 한번 ขอ 인사하십시오. ทักทายกับคุณที่ข้างซ้ายข้างขวานะคะ 우리 함께 더 좋은 세상 만듭시다. ขอให้เราสร้างในโลกนี้ดีขึ้นกว่านี้ 우리가 거하는 그곳을 하나님 나라로 만듭시다. 시작. สถานที่เรารับใช้ที่นั่นให้กลายเป็นแผ่นดินของพระเจ้าพูดนะคะ1 2 3สถานที่เรารับใช้นั้นให้กลายเป็นแผ่นดินของพระเจ้าอาเมนฮาเลลูยาอาเมน 하나님께서 여러분 모두를 쓰시고 가장 귀하게 여겨 주십니다. 할렐루야. พระเจ้าทรงใช้ทุกท่านอยู่ที่นี่แล้วก็พระเจ้าสายพระเนตรของในตาสายพระเนตรของพระเจ้านั้นก็มีคุณค่ามากไปสำหรับชีวิตท่านทั้งหลายแน่นอนฮาเลลูยา 기도하겠습니다. เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ 하나님 아버지, พระบิดาเจ้าค่ะ 여기 너무나도 귀한 분들이 있습니다. พี่น้องทั้งหลายมาร่วมตัวกันผู้ที่มีคุณค่าร่วมตัวกัน 예수 믿고 성령과 함께하는 사람들입니다. ผู้ที่เชื่อพระเยซูและดำเนินชีวิตร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 성령님과 함께한 우리 모두는 권능을 받은 줄로 믿습니다. พวกเราดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และได้รับฤทธานุภาพของพระเจ้าแล้วแน่นอน 권능 받은 우리가 증인됨을 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าเราเป็นสักขีพยานที่หลังจากได้รับฤทธานุภาพของพระเจ้า 성령 받은 자는 변화될 줄로 믿습니다. ผู้ที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็เปลี่ยนชีวิตใหม่แน่นอน 우리 자신들이 계속 변화되어 하나님을 기쁘시게 하는 자 되게 ขอ 하옵소서. ให้เราเป็นผู้ที่เปลี่ยนชีวิตใหม่เรื่อยๆและทำให้พระองค์ปิติยินดีชีวิตของเรา 나의 변화가 우리의 가족들이 변화되는 힘이 되게 하여 주옵소서. การเปลี่ยนชีวิตของตัวเองนั้นทำให้ครอบครัวของเราเปลี่ยนแปลง 다음 세대가 새로워지는 놀라운 힘이 되게 하여 주옵소서. กลายเป็นพลังแห่งที่ยุคใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตใหม่โดยพันเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง 우리 동네와 세상이 변화되게 하여 주옵소서. ทำให้หมู่บ้านของเราและในโลกนี้เปลี่ยนแปลง 그래서 더 좋은 하나님의 나라로 바뀌어지게 하여 주옵소서. ทำให้ก็ในโลกนี้เปลี่ยนแปลงที่อาณาจักรของพระเจ้า 주여 나를 써 พระ 주옵소서. เจ้าข้าขอพระองค์ทรงใช้ชีวิตของเรา 오늘 그렇게 모든 삶을 맡기는 저들을 하나님 축복하여 ขอ 주옵소서. พระองค์ทรงอวยพรให้กับผู้ที่ฝากชีวิตกับพระเจ้ามากมาย 예수님의 이름으로 기도합니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณค่ะท่านสามีดา 네, 감사합니다.